and free. When I'm alone, you are near. When breezes blow, breezes blow. เป็นตัวอย่างทำไมเลือกข้อนี้นักเรียนดูนะคะข้อนี้สมการรูปนี้เป็นสมการรูปที่เห็นชัดดูง่ายแต่สมการรูปนี้ดูจะยุ่งยากหน่อยใช่ไหมคะเพราะว่าแต่งตัวมานั้นอยู่ในรูปที่ดูวุ่นวายถามว่าสมการแบบนี้จะแปลงรูปอย่างไรหรือจัดสมการใหม่อย่างไรหาสมการที่มันมีค่าที่จะมองได้ง่ายอย่างไรวิธีการของข้อนี้ตัวนี้ยังไม่ได้เข้ารูปแบบการแก้ระบบสมการนะคะแค่จัดสมการใหม่หรือที่ครูใช้ภาษาบ่อยๆคือแต่งตัวใหม่นั่นเองเพราะว่าตัวแต่งตัวแล้วมันดูยากทำอย่างไรวิธีการถ้ามีเศษส่วนนะคะถ้ามีเศษส่วนไม่ควรจะให้มันอยู่ในรูปเศษส่วนเพราะว่าการคำนวณเลขเศษส่วนนั้นคำนวณยากกว่าทำไมจึงจัดได้เหตุผลเพราะสมการนั้นนักเรียนสามารถนำอะไรมาคูณซ้ายขวามันได้สมการเดิมไม่ว่าจะคูณซ้ายด้วยจำนวนใดแล้วคูณขวาด้วยจำนวนเดิมจำนวนเดียวกันเนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นสมการเดิมเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้การหาค่าหรือแต่งตัวของสมการเนี่ยดูง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในกรณีตรงนี้วิธีการหาก็คือนำตัวที่เป็นตัวส่วนของสมการนั้นไปคิดครน.ทำไมครูไปเลือกคิดครน.เนื่องจากว่าพอนำมาคูณซ้ายคูณขวาตัวส่วนตัวนี้มันจะได้หมดไปนั่นเองนะคะครน.ของ5กับ4คือ20เพราะ5เป็นจำนวนเฉพาะแล้วก็5ไม่ใช่ตัวประกอบของ4เพราะนั้นจับคูณกันเลยในกรณีของครน.ถ้าไม่มีตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวประกอบของอีกตัวหนึ่งหรือไม่มีตัวหารร่วมไม่มีหรม.ระหว่างตัวนั้น2ตัวนั้นนักเรียนก็จะจับคูณกันเลยออกมาเป็นครน.นะครูก็เอาสมการที่2จัดการใหม่เลยคูณด้วยเลข20พอคูณ20นะคะคูณก็ไปได้20ตรงนี้เหลือเป็น4ทันไหมคะคูณด้วย20หา5จะหารกับ5เป็นตัวส่วนนะไปหารกับ20นั่นเองตัวนี้ก็จะกลายเป็น5 1 ลบ y คูณเข้าไปได้20ทั้งสองข้างนะเขียนประกอบไว้หน่อยก็ได้นะคะตัวนี้คูณ20นั่นเองตัวนี้ก็คูณ20พอคูณด้วย20 5 1 5 4ถูกไหมคะนี่4 1 4 5นั่นเองต่อไปก็จัดการเลยกลายเป็น 4x ลบด้วย8เท่ากับ5ลบด้วย 5y ใช้สมบัติการแจกแจงเข้าไปต่อไปครูก็จะเลือกจัดเป็น x เท่ากับนะคะเพราะฉะนั้นจัด x เท่ากับครูก็จะใช้เป็น 4x บวก8ทั้งสองข้างบวก8ทั้งสองข้างนะคะตัวนี้หมดนะคะครูบวก8ปุ๊บตัวนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ยพอบวก8นักเรียนนี่บวก8เป็น0นะอันนี้บวก8เป็น13ลบ 5y ต่อไปหารด้วย4นะหารด้วย4ทั้งสองข้างพอหารด้วย4ตัวนี้เป็น1นะสัมประสิทธิ์เป็น1ตัวนี้ก็จะกลายเป็น13ลบ 5y แล้วก็ส่วน4เป็นสมการที่3
เพราะฉะนั้นในที่นี้ครูเลือกจัดจากสมการ2นะคะครูก็จะแทน3ใน2แทนสมการ3ในสมการ2ในอีกขอโทษค่ะในสมการ1ขอโทษนะคะครูผิดในอีกสมการหนึ่งที่ไม่ใช่สมการเดิมเพราะนั้นไปแทนใน1ครูลาก1ออกมาดูสมการ1อยู่นี่นะคะแทนเลยกลายเป็น26แทน x ด้วยเศษ13ลบ 5y ส่วน4บวก 3y บวก4เท่ากับ0แทนที่ตัวแปร x ด้วยค่าของที่จัดรูปแล้วในรูปของ y ต่อไปก็เริ่มคำนวณสมการนี้ละคำนวณสมการนี้แล้วนะคะคำนวณดูการคำนวณครั้งนี้ตัวนี้ไปหาลงตัวไหมเนี่ย46มันจะ24ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันจะหารไม่ลงตัวใช่ไหมคะก็หารเฉพาะ2 ทันนะต่อไปเอา13คูณเข้าไปแจกแจงถูกไหมคะ13ไปคูณ13เป็นกำลัง2สมบูรณ์169ลบด้วย13ก็ต้องไปคูณ5 5 35 5 1เป็น6y ส่วน2บวก 3y บวก4เท่ากับ0ต่อไปเหมือนกันพอมี2แล้วเกิดปัญหาในการคำนวณเพราะฉะนั้นครูก็จะคูณด้วย2ตลอดเลย169ลบ 65y คูณ2เป็นบวก 6y คูณ2เป็นบวก8เท่ากับ0สมการนี้คูณด้วย2นะคะคูณ2พอคูณ2ตัวนี้จะตัดทอนไปตัวไหนที่มีเศษส่วนนักเรียนพยายามจัดให้มันอยู่ในรูปที่ไม่ติดลุงลังเพื่อการคำนวณสะดวกนั่นเองตัวนี้ได้เท่าไหร่เนี่ยคิดค่า y ลบ65กับบวก6เท่าไหร่คะลบ65บวก6ได้เท่าไหร่นักเรียนไม่คิดเลยนะระวังสมองฝ่อนะไม่ยอมใช้ความคิดเลยเนี่ยมันไม่ได้นะคะขออนุญาตดุออกอากาศเลยครูตำหนินะเนี่ยเป็นการตำหนิในการที่นักเรียนไม่ยอมคำนวณเหตุผลจากอะไรเนื่องจากว่าตัวเลขที่ครูยื่นให้นักเรียนคำนวณครูคิดแล้วว่านักเรียนสามารถคำนวณได้แต่ไม่ทำหรือ y ตัวเดียวครูถามคำถามลบ65กับบวก6ได้เท่าไหร่คะเหมือนหรือต่างนักเรียนลบ65กับบวก6เนี่ยเวลานักเรียนดำเนินการเมื่อกี้ก็คิดได้นะคะเวลาดำเนินการเนี่ยจะดำเนินการที่สัมประสิทธิ์ของตัวแปรเพราะฉะนั้นลบ65กับบวก6ก็จะเป็นต่างกันอยู่เท่าไหร่
ต่างกันอยู่เท่าไหร่คะเท่าไหร่65มีตังค์65 บาทนี่จะไปซื้อขนม6 บาทเนี่ยจะคิดเป็นไหมเนี่ยเขาจะเหลือเงินอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่เนี่ย59y นะคะเท่ากับมาดูตัวนี้169กับบวก8ตรงนี้เป็นเหมือนเพราะนั้นรวมแล้วได้เท่าไหร่เนี่ย170เท่าไหร่177ทีนี้177เนี่ยครูนำมาอยู่ซ้าย2ตัวนี้รวมกันแล้วเป็นบวกเพราะนั้นลบทั้งสองข้างด้วย177ต่อไปหาค่า y ก็จะเท่ากับหารทั้งสองข้างด้วยลบ59เป็นจำนวนเฉพาะไหมเนี่ยเวลามันเป็นจำนวนคี่ส่วนใหญ่เวลาตัวเลขที่มันจะยุ่งยากเราจะพิจารณามันจะเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เป็นนะเราก็จะไปพิจารณานี่177นะคะหารด้วยลบ59ทั้งสองข้างนักเรียนก็ไปพิจารณาตัวเลข59จะเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เป็นจำนวนเฉพาะเหตุผลก็คือหาอะไรมาหารมันลงตัวทั้งเศษทั้งส่วนเพราะว่าครูต้องนำไปหารถูกไหมคะเราก็ไปดูอาจจะคิดโดยการตั้งหารหรือทำสูตรการคูณเลยก็ได้วิธีการไวที่สุดก็คือลองทำสูตรการคูณ9จะไปคูณอะไรแล้วลง7 9ควรจะไปคูณอะไรแล้วลง7คูณอะไรคะคูณเลขอะไรคูณเลข3ครูก็ทำสูตรการคูณเลข3เลย59 1 59 59 2ไม่คิดเลยเพราะว่าในกรณีที่เราท่องสูตรการคูณไม่ได้เนี่ยเราก็จะเลือกที่มันพอจะเห็นแนวทางในการคำนวณว่ามันควรจะเป็นอะไรนะคะก็คูณ3เลยลองดู39 27ใส่7ทด2 35เป็น17ก็แสดงว่าจะไปหารลงตัวเพราะฉะนั้นลบ59หารทั้งสองข้างนี่ลบไปหารลบก็จะเป็นบวกก็จะตอบ y เป็น3y เป็น3ต่อไปได้ค่า y แล้วต่อไปนำค่า y ไปแทนในสมการ x เท่ากับคือสมการที่จัดไว้แล้วในข้อ1นั่นเองนะคะครูขอย้อนหยิบสมการนั้นมาก็คือสมการนี้นะคะเอามาวางไว้ก่อน x เท่ากับ13ลบด้วย 5y ส่วน4นะนักเรียนนำค่าที่ได้นั้นเพื่อไปหาค่าอีกตัวแปรหนึ่งเพราะฉะนั้นครูไปแทนในนี้ครูก็จะได้ x เท่ากับ13ลบ5แทน y ด้วย3นั่นเองแล้วก็หารด้วย4เอาช่วยคำนวณค่ะเอาลองดูซิ13ไม่ได้มีปัญหาเพราะนั้นคิดคำนวณตัวนี้ก่อน3คูณกับ5คูณกับ3ได้คูณกันได้เท่าไหร่คะ53เท่าไหร่คะ15กลายเป็น13ลบ15ลบ15ได้13ลบ15บวกหรือลบเหมือนหรือต่างเอาเหมือนหรือต่างก่อนต่าง13นี่เป็นลบ15เพราะฉะนั้นได้ค่าลบมากกว่าถูกไหมคะคนมองไม่เห็นก็ต้องเอาอย่างนี้ตั้งขอโทษค่ะ13ลบ15ได้เท่าไหร่คะได้ลบ2ลบ2หารด้วย4ถูกไหมต้องหารด้วย4อีกทีนึงนะลบหารตัวหารเป็นบวกก็จะได้ลบแน่นอนน่ะลบ2หารด้วย4
หารแล้วไม่ได้เป็นจำนวนเต็มถูกไหมนักเรียนอาจจะเลือกเศษส่วนหรืออาจจะเลือกทศนิยมก็ได้นะวิธีที่เขียนง่ายก็อาจจะเลือกเป็นทศนิยม4ไปหารก็จะเป็น 0.45 ก็ 20เพราะฉะนั้นคำตอบของระบบสมการคือตอบเป็นคู่อันดับเพราะนั้นตอบ x ก่อนนะคะจะคำนวณใครได้ก่อนก็แล้วแต่ก็ต้องนำ x มาตอบคู่อันดับกับ y คำตอบจะอยู่ในรูปคู่อันดับ x y เพราะฉะนั้น x เป็นลบ 0.5 ค่า y เป็น 3นักเรียนอาจจะเลือกเป็นลบ 1.2 ก็ได้นะการคำนวณน่ะเพราะการใช้เศษส่วนหรือทศนิยมนั้นมันเป็นค่าที่ไปด้วยกันอยู่แล้วนะคะ